มาเบิงพายุหิมะกำลังลงสูงหาเส้นแล้วตอนนี้ออกข้างนอกว่าใดท่าอยู่หลังบ้านเอ้ยฝนทั้งลมทั้งหิมะตกขนาดสิเขาเมษาแล้วได้เนี่ย มีหน้าแล้วยังเป็นยังสีอยู่ลมก็แห้งมันหมุนคักพอได้ไปเฮ็ดงานกับขับรถดีๆนะเด้อทั้งลมทั้งลื่นได้ในมื้อนี้ว่าสิไปตลาดก็บ่ได้ไปเจอพายุทั้งลมเสียงลมกำลังสิมาภาพนี่สิไปข้างนอกได้บ่ล่ะนี่หนาวคนลุกสู้ลมอยู่สูงอยู่ไทยเฮามีบ่จังซี่นี่ถ้าในอยู่สวีเดนนะสงสัยสิหนาวฮอดสงกรานต์เมษาเพราะว่าทุกปีสิหนาวแค่กุมภาก็หมดล่ะปีนี้โดนมากระตกแทบสิทุกมื้อบอกให้มาเล่นสไลเดอร์ลูกสาวสิมาเล่นสไลเดอร์อยู่นี่กับหมู่ตอนเป็นเด็กน้อยเอารถออกเป็นเนินเขาบ้านอยู่เทิงเขาค่ะบ้านหลังสุดท้ายอยู่เนินเขาเลยเพิ่งเสียงลมมาอีกแล้วมาเบิ่งเด้อไผบ่เคยเห็นเสนออยู่บ้านลำหาด คลิปนี้ก็จบแค่นี้เลยค่ะพอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะมาดามบ้านนอกเด้อค่ะ